ความอุดมสมบูรณ์นะจ้าถนนสายสีเขียวแต่กลางคืนเขาก็บ่ต้องเดินเด้อจ้าค่ะบ่มีคนผูกพันแต่ส่วนใหญ่ก็บ่มียั่งดอกรปภก็หลายเสียงที่ได้ยินคือรถไฟฟ้าจ้ะเขียวชะอมพุ่มสวัย